สวัสดีครับเช้าวันที่2ที่กังกาตานะครับจากในห้องพักตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนะครับบรรยากาศก็ยังครึ้มขมัวฝนไม่หยุดตั้งแต่เมื่อวานที่มาลักษณะเป็นแบบนี้ตลอดนะฮะฟ้ามืดแล้วก็ฝนตกพำๆตลอดเวลายังไม่หยุดเลยจริงๆวันนี้มีแผนจะไปเข้าไปในเมืองหลายที่อย่างที่ได้ว่าไว้นะแต่ว่าเกิดข้อผิดพลาด บางประการนะฮะก็คือเมื่อวานผมพยายามอัปโหลดคลิปวิดีโอตอนกลางคืนเลยนะแต่คือมันช้ามากอะไฟล์มันขนาดใหญ่มากก็อัปโหลดไปก็เลยมาพักบ้างอะไรบ้างปรากฏว่าพอเช้ามาไปดูเขาหยุดอัปโหลดไปก็คือต้องเริ่มใหม่หมดก็ตอนเช้าก็พยายามอัปโหลดอีกก็จนตอนนี้เที่ยงอ่ะยังไม่ถึง50%นะผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาเยอะมากก็เลยจะยกเลิกกลางคันก็เสียดายนะอุตส่าห์เสียเวลาไปแล้วก็เลยคิดว่ายอมซื้อประสบการณ์ชีวิตโดยการปล่อยเขาอัปโหลดได้เสร็จแล้วก็อย่างแย่สุดก็คือวันนี้เอ่ออาจจะลงไปทานแกงอินเดียในโรงแรมแย่ที่สุดนะก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะไม่อยากไม่อยากทิ้งเครื่องแล้วก็ยกเลิกกลางคันแต่ว่ามันก็มีทางอื่นก็คือไปอัปโหลดที่ Workspace สักแห่งหนึ่งเสียค่านั่งสักเล็กน้อยแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าไปแล้วมันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะก็ไหนๆก็รอมานานแล้วก็ปล่อยให้มันอัปโหลดไปก็ถือว่าเป็นบทเรียนวันพรุ่งนี้ก็น่าจะต้องออกเดินทางแต่เช้าเพื่อเข้าไปดูในเมืองสักหน่อยก่อนจะเดินทางต่อไปกลับมายืนที่เดิม สรุปวันนี้ก็เป็นบทเรียนราคาแพงนะครับ ก็เลยต้องสั่งอาหารมาทานในห้อง อันนี้เป็นปลาขึ้นชื่อของกังกัตตานะเขาเรียกคล้ายๆปลากระพงอะแล้วก็ใส่ซอสลาฮอร์ลาฮอร์คือซอสปากีสถานนะอยู่ตรงชายแดนรัฐปัญจาบตรงนั้นนะเป็นเมืองใหญ่ของปากีสถาน แล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นนานนานเอ่กระเทียมกับเนยทั้งหมดนี้เท่าไหร่รู้ไหม500 คือเขาให้เซ็นบินไปนะ500ประมาณ540รูปีก็ตกเอาเราประมาณเกือบ200 บาทมั้งประมาณนั้นนะผมว่าไม่แพงเลยนะทานในโรงแรมรวมเซอร์วิสชาร์จรวมภาษีอะไรแล้ว ก็สาเหตุก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่ามันมีปัญหาที่ไฟล์การอัปโหลดไฟล์ซึ่งก็ไม่ใช่ดราม่านะเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเรียนรู้ผมก่อนจะมาที่นี่ก็ซ้อมการถ่ายการอัปโหลดก็ก็ยังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้นะเพราะว่าตอนที่เราอัปโหลดนะเราอัปโหลดไฟล์เล็กๆแต่นี่เจอไฟล์ขนาดใหญ่มโหฬารเลยเพราะว่าเรา
ไปตั้งกล้องสเปคกล้องแบบไว้สูงสุด คุณภาพภาพนี่แบบสูงสุดอะแต่ว่ามันคงไม่ได้ใช้ขนาดนั้น เราก็เลยมีบทเรียนว่าจะลดต่อไปต้องลดสเปคกล้องเพราะว่าอัปโหลดทีหนึ่ง10 กว่าชั่วโมงนี่ไม่ไหวแล้วไม่ได้ทำอะไรควรจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นตอนนี้ก็คือน่าจะไม่ได้ออกไปไหนแล้วน่าจะยาวแล้วเพราะว่ายังเหลือเวลาอีกยังอัปโหลดอีกหลายชั่วโมงนะจากตั้งแต่เช้าเนี่ยก็คือเป็นบทเรียนมันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้เรื่อยๆนะเรามีหลายอย่างที่เรายังไม่เรียนรู้ก็เสียดายอย่างหนึ่งก็คือว่ามาอยู่ที่กังกาตาเนี่ยผมเริ่มคุ้นกับสายรถไฟฟ้าในกังกาตาแล้วว่าเดินทางยังไงถ้ามาอีกรอบหนึ่งเนี่ยสบายเลยนะผมแต่เสียดายอยู่เมืองนี้ไม่นานเพราะว่าเราก็คิดว่าไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกแต่สาวๆถ้ามาเมืองนี้ได้ก็น่าจะชอบแหละเพราะว่ามันจะมีที่ถ่ายรูปสวยๆชิคๆอะไรเยอะก็เสียดายอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะลองออกแต่เช้าออกไปดูแล้วก็ก่อนจะย้ายไปอีกเมืองหนึ่งแต่เมืองต่อจากนี้ก็ไม่น่าจะมีรถไฟฟ้ากันแล้วละคราวนี้จะเริ่มยากขึ้นแล้วอยู่ที่นี่ก็เหมือนอยู่กรุงเทพแหละเพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวเขาก็อยู่ใกล้ๆรถไฟฟ้าอยู่ถ้าเรารู้ทำเลรู้อะไรเราก็วางแผนได้ง่ายอีกอย่างหนึ่งคือต่อไปถ้าอยู่ที่นี่ผมก็จะไม่เรียกรถรับจ้างอีกแล้วอะเพราะว่าผมรู้สึกว่ารถรับจ้างที่นี่เขามีคนขับน้อยกว่าผู้โดยสารนะไม่เหมือนที่บ้านเรานี่คนขับเยอะมากนะครับรถแอปพวกโบพวกแก๊ปพวกอะไรมากมายแย่งกันน่าดูเลยแล้วราคาถูกมากตัดราคากัน ที่นี่คนขับเขาเรียกแล้วไม่ค่อยมานะผมก็รู้สึกว่ามันเฟกยังไงไม่รู้เรียกแล้วเขาจะไม่มาเขาจะเล่นตัวแล้วมีออปชั่นเวลาเรียกรถอ่ะคุณจะเพิ่มเงินให้คนขับไหม30 รูปี50 รูปีเพื่อให้คนขับมาเร็วขึ้นอะไรเงี้ยผมว่ามันนอนเซนส์มากก็เลยพยายามจะไม่เรียกเมื่อวานเรียกได้คันหนึ่งระยะทางกิโลกว่า150 รูปีก็ตกประมาณสัก50-60 บาทนะกิโลกว่าจากห้างมาโรงแรมถ้าเป็นปกติเดี๋ยวผมเดินสบายเลยเพราะว่าผมเรียนรู้วงการการใส่รองเท้าเดิน ก่อนจะมานี่เข้าไปหลายวงการแล้วแต่ก่อนผมใส่แต่รองเท้าบูทวินเทจหนาๆแข็งๆหนักๆใส่แล้วชินเดินในกรุงเทพนี่สบายเลยแต่ว่ามานี่เราก็อยากจะลองดูก็ไปเข้าวงการรองเท้าวิ่งรองเท้าเดินก็ได้มาก็โอเคอยู่ก็เดินดีขึ้นเดี๋ยวจะลองทานอาหารดูก่อนว่ารสชาติเป็นไงราคาไม่แพงเลยประมาณ200 บาทมั้งลึกไม่ถึงไม่รู้ประมาณ200สองนายกออกงาน นายกอินเดียนายกไทยวันนี้ตื่นมาทำธุระเสร็จแล้วก็เช็คเอาท์ตอนเช้าเลยครับเพราะเดี๋ยววันนี้ต้องย้ายเมืองดูบรรยากาศวันนี้ผมเพิ่งเห็นแดดครั้งแรกนะมันชักมาตั้งแต่วันที่21กำลังจะกลับอยู่ละเสียดายจริงๆเลยหลายอย่างก็ไม่เป็นไปตามที่เรา ต้องการอย่างเช่นเรื่องการถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้ก็ยังเอาที่ดีที่สุดไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรเดินพ้นโรงแรมมานิดเดียวแถวนี้อีกาเยอะมากโดนอีกาทิ้งระเบิดใส่หัวลงหัวเป๊ะเลยคน
จะดวงดีดวงโชคร้ายวันนี้คนมองกันใหญ่เลยต้องแวะซื้อน้ำราคา20 รูปีนะยี่ห้อเดียวกับบ้านเราเลยน้ำปริมาตร1 ลิตรราคาประมาณ7-8 บาทไทยยี่ห้อเดียวกับบ้านเราก็มีโรงงานก็มีสาขาที่นี่เราจะเดินไปขึ้นรถไฟฟ้าเข้าไปในเมืองวันนี้เวลาเหลือไม่มากต้องย้ายเมืองเสียดายเมืองนี้เริ่มคุ้นๆละแต่ว่าตอนแรกเราคิดว่าไม่มีอะไรก็เลยไม่ได้อยู่นานเมื่อวานก็พอดีเกิดขัดข้องบางประการก็เลยไม่ได้ออกไปไหนเลยทะเบียนรถที่นี่เขาเลขเยอะมากเขาเรียกอูเบอร์มาเนี่ยจำทะเบียนไม่ไหวเลยเลขเป็น10 ตัวไม่รู้คันไหนเป็นคันไหนแล้วรถก็สีเหมือนกันหมดเลยสีขาวหรือว่าเรามาเช้าเกินยังไม่มีคนขายตั๋วใช้วิธีหยอดอยู่ตั้งนานพอดีมีแบงค์20เก่าๆอยู่ใบหนึ่งหยอดหลายรอบเลยกว่าจะได้โทเค็นมาอันนี้เราจะเข้าไปกลางเมืองแล้วก็ถ้ามีเวลาจะไปเดินให้ได้มากที่สุดนะแล้วค่อยไปสนามบินวันนี้ต้องไปขึ้นสนามบินเดิมแล้วเนตาจีสุภาพจันทรโพธิ์จริงคือต้องจับเส้นทางบูไลให้ได้เพราะว่าเดี๋ยวไปสนามบินเราต้องไปด้วยบลูไลน์แล้วก็ไปต่อสีเหลืองกับสีส้มไม่รู้จำไม่ได้แล้วรถไฟฟ้าบ้านเขาพ้นจากขบวนรถมาก็คือร้อนตับแลบเลยไม่มีแอร์แม้แต่นิดเดียวบ้านเรานี่แอร์เย็นฉ่ำผมออกที่สถานี Esplanade นะที่นี่ถ้าเป็นบ้านเราเขาคงอ่านว่า Esplanade แต่ว่าที่นี่เขาเรียกว่า Esplanade ก็เดินไปเรื่อยคิดว่าน่าจะถูกทางอยู่นะก็เดี๋ยวขากลับเราต้องมาขึ้นรถไฟฟ้าที่นี่ค่ารถไฟฟ้า20 รูปีนะจากสถานีใกล้ๆโรงแรมมาเอ็กซ์เพรสประมาณ 4-5 สถานี20 รูปีก็ประมาณ 7-8 บาทนั่นแหละแต่คนกังกาต้าจริงๆดูท่าทางไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ถ้าจะคุยก็ลองคุยกับคนที่ดูทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ยก็จะคุยดีแต่ว่าถ้าเป็นทั่วไปหน้าตาเขาจะดูดุแต่ก็ไม่รู้นะ แต่ลองเดินไปก่อนนี่เป็นทางเข้าไปนิวมาร์เก็ตเป็นในเฟนเซอร์เขาไปกันไปดูมันเงียบๆยังไงไม่รู้เวลามีน้อยเดี๋ยวผมจะลองเดินไปอินเดียนมิวเซียมหรือว่าจะเดินถึงหรือเปล่าลองเดินดูผมกลัวหลงมากเดี๋ยวต้องขากลับต้องจับรถไฟฟ้าให้ถูกสายจริงๆก็อยากไปสนามบินเร็วๆนะถ้าจริงๆแล้วตามกำหนดการเมื่อวานเนี้ยต้องออกมาลุยแล้ววันนี้จะอ้อยอิงอยู่ที่โรงแรมแต่วันนี้ไม่มีเวลาอ้อยอิงแล้วต้องออกมาแต่เช้า
ระหว่างทางก็มีมอไซค์ที่มอไซค์วินมาทักนะแต่แกพูดภาษาฮินดีกับผมอะผมฟังไม่รู้เรื่องผมก็ไม่รู้จะตอบว่าไงตรงนี้เขาบอกว่าเป็นอินเดียนมิวเซียมแต่ไม่รู้เปิดหรือเปล่าเนี่ยล็อกกุญแจแน่นเลยไม่เปิดก็ไม่เป็นไรपार करने के लिए हरे संकेत है। Be careful while crossing the road. Yes. Wait for the green signal to cross the road. ถ้าไม่ใช่สายลุยก็อย่าหวังขึ้นรถเมล์เลยเพราะว่ามันยากอะถ้ามาตัวเปล่าก็ว่าไปอย่างกว่าจะหาแบงค์เจอจริงๆผมลง Esplanade นั่นก็คือเป็นสถานีตัดคล้ายๆสยามบ้านเราแล้วจะตัดระหว่างสายสีเขียวกับสายสีน้ำเงินซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปสนามบินด้วยสายสีน้ำเงินแล้วต่ออีกสายหนึ่งแต่ว่ามันก็จะจริงๆก็อยากจะนั่งสายสีน้ำเงินไปเที่ยวในเมืองต่อแต่ว่าก็นั่ง2-3 สถานีอย่างเงี้ยมันซื้อตั๋วยากมันกว่าจะซื้อตั๋วกว่าจะเข้ากว่าจะออกก็เลยเดินมาเรื่อยๆดีกว่าเดินดูอะไรไปเรื่อยเวลาก็มีมากนะมาเมืองนี้ก็เหมือนเงินผ่านมาแวะจริงๆควรจะทำอะไรได้มากกว่านี้แต่ดูเหมือนยังไม่ทำอะไรเลยก็มีปัญหาเรื่องการถ่ายรูปการอะไรนี้ไม่ขี้บ่นไม่ได้บ่นไปฝั่งโน้นจะเป็นย่านพาร์คสตรีทเป็นไปกลางเมืองนะแต่กลางวันมันน่าจะมีอะไรอยู่แต่ว่าคงยังไม่มีแสงสีเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลองเดินไปทางนี้ก่อนแล้วกันเพราะวันนี้เวลามีน้อยนี่เป็นสวนสาธารณะแต่เขาไม่มีภาษาอังกฤษเลยอ่ะนี่เขาเขียนว่าอินทิราอุทยานหรือเปล่า ก็เป็นสวนที่รูปปั้นของอินทิราคานธีนะอดีตนายกหญิงคนสำคัญของอินเดียสตรีเหล็กไม่ใช่คำคล้ายๆของไทยนะอุทยานข้ามถนนมาตรงนี้ก็บอกว่าเป็นท้องฟ้าจำลองของเขาผมจะลองเดินไปวิกตอเรียเมโมเรียลพออยู่ไม่ไกลคือสถาปัตยกรรมที่โกลกัตตาเนี่ยมันจะออกแนวโคลเนียลนะสมัยอาณานิคมยุคอาณานิคมออกแนวอังกฤษแต่ทำไมเมืองอื่นถึงไม่ค่อยชัดแบบนี้หรือว่าเมืองอื่นก็อาจจะมีนะอังกฤษปกครองอยู่ที่นี่เป็นร้อยปี
มีทางเข้าด้วยเหรอ อันนี้คืออะไรเชิร์ตเขาบอกว่าเป็นโบสถ์เซนต์พอลวิหารเซนต์พอลไม่กล้าเข้าไปวะเขาได้ปะเดี๋ยวดูมันปิดอยู่อะนี่น่าจะใช่วิกตอเรียมอมเมโมเรียลเข้าใจแต่ส่วนใหญ่ในอินเดียเนี่ยเขาจะมีสถานที่ที่ห้ามเอากล้องห้ามเอามือถือเข้าไปนี่รู้สึกเหมือนจะห้ามเอากล้องเข้าไปข้างในบริเวณนี้คือทางเข้าของเขาวิกตอเรียเมโมเรียลเขามาถ่ายรูปกันแต่ผมก็ไม่รู้จะถ่ายยังไงเซลฟี่ดีไหมจริงๆผมรู้ว่าที่นี่เขาไม่อนุญาตให้นำกล้องมือถือเข้าไปนะไม่รู้ไม่อนุญาตแค่ไหนอาจจะข้างในสุดเข้าไปนี่ต้องซื้อตั๋วแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะซื้อตั๋วเดินรอบๆก็โอเคอยู่ที่อย่างโล่งเลยพอเราว่าจะซื้อเท่านั้นแหละคนแน่นเอียดรู้สึกเขาจะไม่ให้เอามือถือเข้าไปในอาคารหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวถามก่อนถ้าเข้าไม่ได้ก็เดินข้างนอกก็พอได้ตั๋วมานะน่าจะเป็นเฉพาะในสวนเท่านั้นเข้าอาคารไม่ได้เพราะว่าเรามีมือถือซึ่งผมมาคนเดียวเนี่ยถ้าที่ไหนเขายึดมือถือหรือยึดข้าวของเนี่ยผมจะไม่เข้าเขาไม่รู้จะไปฝากไปถ้าเกิดอะไรขึ้นนี่จบเลยจบชีวิตเลยไปไหนต่อไม่ได้เดินเข้ามารอพอน่าจะเป็นทหารนั่นแหละถือปืนกลมือนะบอกว่าจะเอากระเป๋ากับมือถือผมไว้ผมก็บอกเขาว่าผมไม่ได้เข้าไปข้างในนะผมเดินอยู่บริเวณสวนเท่านั้นความจริงเขาเห็นตัวเขาน่าจะรู้นะแล้วเขาก็ให้ผ่านเข้ามาอินเดียนี่มีข้อจำกัดเยอะผมบางที่เนี่ยผมจะบอกว่าอินเดียนี่มีวัดสวยๆเยอะมากนะวิหารที่ไม่ออกสื่อเขาใช้วิธีไม่ให้นักท่องเที่ยวนำโทรศัพท์เข้าไปไม่ให้นำกล้องเข้าไปมันก็เลยเราก็เลยไม่ค่อยเห็นจริงๆถ้าไปดูตามเว็บไซต์ภาพที่เขาออฟฟิเชียลมันจะอลังการมากแต่เราเข้าไปดูไม่ได้ถ้าผมมาเที่ยวนี้ถ้าเป็นสถานที่แบบนั้นผมไม่เข้าไปเด็ดขาดเพราะว่ามันไม่มีคนดูแลของให้จะมาฝากตามข้างทางเสียตังค์ฝากก็ไม่เซฟโทรศัพท์หายเครื่องหนึ่งนี่ผมจบชีวิตเลยเพราะกลับบ้านไม่ได้เงินหมดนี่เป็นอนุสรณ์สถานที่เขาทำไว้เป็นสอนให้สมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียแห่งอังกฤษสมัยที่ยังครองราชย์แล้วก็ปกครองอาณานิคม
จริงๆที่จาการ์ตาเขามีชื่อเสียงเรื่องแท็กซี่วินเทจนะแท็กซี่วินเทจสีเหลืองราคาก็น่าจะสูงกว่าโบกว่าอะไรแต่ว่าเขาไม่เปิดแอร์แต่ก็อย่าว่าแต่แท็กซี่สีเหลืองเลยรถอูเบอร์ที่ผมนั่งนี่ก็ไม่มีคันไหนเปิดแอร์เลยเปิดกระจกกันกระจายร้อนมากก็วันนี้มีเวลาน้อยนะมาจาการ์ตาเนี่ยจริงๆถ้าวันหลังใครจะมานะผมพาเที่ยวได้เลยเพราะเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องง้ออูเบอร์ไม่ต้องง้อรถแอปนี่คุยเลย แต่ตอนแรกก็ไม่คิดจะพักนานนะมันเป็นทางผ่านเนาะมีเที่ยวบินมาลงตรงนี้พอดี เราก็ มานี่ก็เหมือนยังไม่เที่ยวอะไรเลยมาเซอร์เวย์เฉยๆเดี๋ยวผมต้องไปหาข้าวเช้ากินก่อนเนี่ยนี่ประมาณนี่สายแล้วก็ต้องไปโรงแรมยังไม่ใช่ไปโรงแรมไม่ไปสนามบินนั่งรอที่สนามบินก็ได้ขนาดเขาก็ไม่แพ้ทัชมาฮาลนะผมว่าแต่ความดังสู้ไม่ได้หรอกเพราะว่าอันนี้เพิ่งสร้างมาประมาณสัก120 ปีที่แล้วสมัยศตวรรษอังกฤษยังปกครองอินเดียอยู่เนี่ยมาก็มีแค่เนี้ยบางคนเขาก็มานั่งตามร่มไม้ถ้าเข้าไปนี่คือถ่ายรูปไม่ได้ละเข้าไปเขาไม่อนุญาตกล้องกระเป๋าอะไรเขายึดหมดพอดีวันนี้ถ้ามาเที่ยวปกติผมก็พยายามจะไม่พกกระเป๋านะพกกุญแจมาแล้วก็ล็อกไว้ที่โรงแรมแต่ว่าวันนี้ผิดแผนหน่อยวันนี้ต้องเอากระเป๋าออกมาตอนเช้าเลยแล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อสนามบินเลยอีกอย่างที่ยังไม่ได้เล่าคือคนอินเดียนี่เหมือนจะกลัวแบงค์500มากนะแบงค์500 รูปีเนี่ยถ้าไม่ว่าที่ไหนอันที่ราชการรถไฟฟ้านี่กลัวเพราะว่ามันถูกมันราคารถไฟฟ้านี่มันไม่กี่บาทแล้วจ่ายแบงค์500เขาส่องแล้วส่องอีกถ้ามาข้างนอกนี่ไม่มีทางเลยคุณยืนแบงค์500ไม่มีใครรับเขาเจอแบงค์10แบงค์20แบงค์50เงี้ยที่เก็บไว้ให้ดีเลยเพราะระหว่างทางมาข้างนอกต้องใช้แบงค์500ไปใช้ได้ตามโรงแรมเมื่อเช้าออกมาก็ไม่มีตังค์ทอนนะรออยู่นานเหมือนกันกว่าจะได้เงินทอนค่าเข้าที่นี่30 รูปีก็คุยกันตั้งนานอยู่เขาก็ขอแบงค์100ผมไปแต่เขาก็ถอนมา70เขารู้ว่าผมไม่มีแบงค์ย่อยแน่นอนเขาถามว่ามี100 รูปีไหมผมก็นึกว่ามันราคา100 รูปีแต่เขาถอนมา70 รูปีก็ประมาณ30 รูปีก็ตกประมาณ12-13 บาทเราเนี่ยค่าเข้านะค่าเข้าคือมาเดินในสวนนะผมบอกว่าผมไม่เข้าไปข้างในเพราะว่าเข้าไปข้างในนี่น่าจะ500 รูปีแต่ไม่ได้เสียดายเงินหรอกประเด็นคือผมฝากกล้องกับมือถือกับกระเป๋าไม่ได้เดี๋ยวต้องไปหาอะไรทานละเพราะเราต้องไปเผื่อเวลาไปสนามบินด้วยจริงๆไปไหนไม่ได้มากทะเลาะอะไรกันเสียงดังมากเลยเขาทะเลาะหรือเขาสั่งงานลูกน้อง
ม้าขาวตัวใหญ่มากเลย น่าจะเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวขี่หิวข้าวแล้ว แต่ไม่รู้จะทานอะไรดีก็จะไปสนามบินเลยเข้ารถไฟฟ้าดีกว่าเนี่ยอากาศในจาการ์ตาร้อนมาก ตั้งแต่มาก็คือตั้งแต่2 วันแรกวันนี้เพิ่งเห็นแดด แต่พอแดดออกก็ร้อนจริงๆตอนนี้ยังออกไม่มากนะนี่10 โมงกว่าเองได้ตั๋วมาละไปสถานีเชื่อมต่อที่จะไปสายสีส้มก็หลายสถานีอยู่นะแต่ก็ยัง20 รูปีเหมือนเดิมแต่ประเด็นคือร้อนถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยลงมาปั๊บเนี่ยเย็นเฉียบตั้งแต่เดินลงบันไดเลื่อนมาแล้วนี่ลงมา2 ชั้นไม่มีแอร์เลยมีแอร์เฉพาะในรถเราจะย้อนไปปาร์คสตรีทจริงๆตรงนั้นมีที่ทานอาหารเยอะแยะเลยแต่ก็ไม่มีเวลาอีกแล้วนี่สายนี้จะไปสุดสายที่ดักชินเนสสวนอะไรนี่แหละเป็นวัดทองฮิดูใหญ่แล้วก็สวยมากแต่ว่าเราก็ไม่มีเวลาเช่นเคยไว้โอกาสหน้านะถ้าใครจะให้ผมพามาผมพามาได้เลยฝั่งโน้นคนแน่นมากฝั่งนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงอันนี้โนอาพาราก็คือเชื่อมต่อระหว่างสีน้ำเงินกับสีส้มส่วนเอสพนาดก็คือสีน้ำเงินกับสีเขียวเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปทางเอสพนาดมาแล้วครับมืดมาเชียวทุกอย่างต้องเรียนรู้นะครับพอรถไฟปิดทางนึกว่าแน่แล้วโมแต่โมผมเพิ่งรู้ว่ารถไฟที่อินเดียเนี่ยเวลาซื้อตั๋วเนี่ยคุณอยู่คนละสายคุณก็สามารถแจ้งปลายทางได้นะไม่เหมือนบ้านเราถ้าคุณขึ้นสายสีเงินกูก็ต้องไปลงในสายสีเงินถ้าขึ้นไปสีเขียวก็ต้องไปต่อใหม่แต่อันนี้คือซื้อตั๋วทีเดียวไปถึงแอร์พอร์ตได้เลยเพิ่งรู้ผมสายนี้เป็นสายใหม่ของเขานะดูรถยังใหม่อยู่ออกนอกเมืองแล้วแยกจากสถานีเมื่อกี้นี้ไปทางแอร์พอร์ตแล้วก็จะเลยไปอีกด้วยแต่เราลงที่แอร์พอร์ตअगला तथा आखिरी स्टेशन जय हिंद विमानबंदर प्लेटफॉर्म बाईं तरफก็รู้แต่วันแรกนี่จะไม่เสียเงินให้รถรับจ้างเลยไม่ว่าจะเป็นอูเบอร์หรือรถพีเพศอะไรมาไฟฟ้าง่ายกว่าเยอะ
อันนี้คือวิหารของฮินดูที่ขนาดใหญ่ในกัลกัตตานะที่นั่งสายชิมเงินไปจนสุดสายนี่ก็จะเจอวิหารแล้วเนี่ยแต่รู้สึกเหมือนจะไม่ให้เอากล้องเข้าไปเหมือนเดิมนะเนี่ยจะกลับเราเพิ่งเห็นจริงๆอยากจะมาล่องเรือแบบเนี้ยอันนี้หูเริ่มอื้อแล้วเนี่ยหิวข้าวในสนามบินจะมีข้าวให้กินหรือเปล่าตั้งแต่มาที่ยังไม่ได้สัมผัสรถไฟอินเดียเลยนะ แต่ไม่จะเป็นก็ไม่อยากสัมผัสเท่าไหร่มาลงแก่เลี้ยวนี่เหมือนวันแรกที่มาถึงนะจริงๆจะลองเดินมาขึ้นรถไฟฟ้าแหละแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงมัวแต่ไปเรียกรถแอปรถอะไรอยู่ไม่ยอมมาเดินทางอีกแล้วมีของกินด้วยเราจะกินได้ไหมเราไปดีนู่นเลยมีเวลาอีก2 ชั่วโมงหาอะไรกินก่อนดีกว่าวันนี้ไม่ได้ Windows Seat ได้ที่นั่ง 8E นะไม่ใช่ Windows Seat ลืมบอกเขาแต่ไม่เป็นไรหรอกชั่วโมงเดียวน่าจะนั่งกลางด้วยก็อาหารเช้าของวันนี้อันนี้เป็นมังสวิรัตินั่นแหละใครชอบกินมังสวิรัติมาที่นี่มีให้กินตลอดราคารวมแฟนต้า1 กระป๋องก็เท่าไหร่580 รูปีก็ตกประมาณ200 กว่าบาทเดี๋ยวคงนั่งตรงนี้สักพักเพราะว่ากว่าเครื่องจะออกก็อาจจะบอร์ดดิ้งก็บ่าย 2นี่เพิ่งเที่ยงกว่าเที่ยงครึ่งข้อสังเกตนะแบงค์20ส่วนใหญ่เนี่ยสภาพดีๆไม่ค่อยได้เลยเพราะว่ามันถูกใช้งานเยอะมากนะแบงค์10แบงค์20ที่นี่ถ้าแบงค์50ก็จะเริ่มมีใหม่บ้างถ้าแบงค์100กับแบงค์200นี่ส่วนใหญ่จะใหม่เพราะคนไม่ค่อยใช้กันแบงค์500นี่ใหม่เอี่ยมเลยน่าจะนานๆเจอทีมีแต่นักท่องเที่ยวใช้แต่ก่อนผมเห็นแบงค์1,000แบงค์2,000แต่เดี๋ยวนี้ไม่น่ามีแล้วนะแบงค์หรือเขาเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วยังไงไม่ทราบแต่แบงค์2,000นี่หายากมากถ้าแถวนี้นะไม่น่ามีคนใช้เดี๋ยว ขออนุญาตเล่าก่อนผมกำลังจะเดินทางไปเมืองคายาอยู่ในรัฐพิหารตอนนี้เราอยู่ในรัฐเบงกอลตะวันตกนะไปเมืองคายาซึ่งคนไทยน่าจะคุ้นเคยกับเมืองนี้เป็นอย่างดีนะเพราะเป็นดินแดนของศาสนาพุทธแต่จริงๆเท่าที่ดูมาคือคนพุทธไม่ค่อยมีแล้วแถวนั้นน้อยมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนฮินดูที่มาใส่บาตรมาอะไรคนพุทธหายากมากเดิมผมมีแผนว่าจะไปดื่มด่ำอยู่ที่นั่นสัก3-4 วันขึ้นไปนะเพราะว่าเราเป็นชาวพุทธแล้วก็อยากจะใช้ชีวิตให้มันซึมซับสักหน่อยแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือในเจดีย์พุทธคยาเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้นำโทรศัพท์เข้าไปเนื่องจากเหตุการณ์เขาอ้างเรื่องความปลอดภัยอะไรของเขานี่แหละก็มันเคยมีเหตุการณ์วางระเบิดเมื่อ
เป็น10ปีที่แล้วนู่นแหละแล้วเขาก็ยกเลิกเลยก็ง่ายดีนะเขาแก้ปัญหาง่ายดีพระชาวพุทธก็เป็นคนส่วนน้อยในอินเดียเยอะคราวนี้เมื่อไม่ให้โทรศัพท์ไปเนี่ย ผมก็คงจะเข้าไปข้างในนั้นไม่ได้อะเพราะว่า ผมจะเอาโทรศัพท์ทิ้งไว้ในโรงแรมก็ไม่ควรหรือจะไปฝากไว้ข้างนอกก็ยิ่งไม่ควรใหญ่ ก็เลยคิดว่าจะไปเดินดูรอบๆก็ใช้เวลาไม่นานก่อนจะย้ายไปเมืองอื่น จริงๆขยากับกัลตานี่ห่างกันประมาณ500-600 กิโลนะประมาณกรุงเทพเชียงใหม่เราวนี้แหละแต่ว่าเขาใช้เวลาเดินทางก็นานอยู่พอสมควรถ้ารถบัสหรือรถไฟไม่แน่ใจรถไฟมีป่ะน่าจะมีประมาณ10-12 ชั่วโมงขึ้นไปผมก็เลยจองเครื่องบินดีกว่าง่ายดีในราคา1,000เศษก็ถือว่าไม่แพงซื้อเวลาแล้วก็ไปพักผ่อนที่นั่นก็บอกไว้ก่อนว่าคงเสร็จแล้วก็ต้องย้ายเมืองต่ออีกอยู่จริงๆก็อยากหน่วยนานะขยาบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่ชาวพุทธควรจะไปดื่มด่ำมากแต่ว่าเราก็อยู่ได้แต่รอบๆบริเวณนั้น คือจะไปไกลกว่านั้นเนี่ยลำบากอย่างทีมแสวงบุญคนไทยที่ไปกันเนี่ยเขาไปกับคณะซึ่งเขามีรถลารับส่งไปกันเป็นหมู่คณะมันก็สบายหน่อยเพราะทางมันไม่สะดวกสบายอย่างทางออกไปก็จะเป็นกุสินาราอีกประมาณสักเกือบ100 กิโลนะห่างจากขยาไปแต่ก็มันก็ไม่ใช่ทางหลักอ่ะเราออกไปคนเดียวมันก็อันตรายลำบากรถลาลำบากหารถไปก็อาจจะต้องเหมาไปอะไรเงี้ยไปอาจจะคือหรืออะไรเมืองอะไรต่างๆระหว่างทางก็มีหลายเมืองแต่ว่ามันไม่ใช่ทางเส้นทางหลักคือก็ต้องเข้าทางเล็กไปต้องหารถไปซึ่งเราไปคนเดียวเนี่ยเขาต่อรองเราน่าดูอะเพราะว่าผมจริงๆผมรำคาญกับการเรียกรถในกัลกัตตาพอสมควรผมก็เลยก็เป็นไปได้ผมนั่งรถไฟฟ้าแต่ว่าในที่ขยานี่ก็คงไม่มีรถไฟฟ้าก็ต้องส่วนใหญ่ก็ต้องเดินแหละเดินอยู่รอบๆเพราะคงไปไหนไกลมากไม่ได้แต่ว่าก็ต้องเรียกรถจากสนามบินไปโรงแรมก่อนโรงแรมก็จะพักอยู่ใกล้กับพุทธคยาเดี๋ยวทานอาหารเช้าต่อ วันนี้ได้ใช้ power bank เป็นครั้งแรกนะที่นี่เขาเคี่ยวมากไม่มีที่ให้ชาร์จแบตเลยยังไงก็ชาร์จไว้สักหน่อยนึงกันตอนนี้อยู่สนามบินสุภาพจันทรโพธิ์ขาออกนะเช็คละเอียดมากมายของผมคนเดียวนี่3 ถาดตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าลืมอะไรหรือเปล่าว่าลืมออกมากองข้างนอกหลายรายการอยู่ต้องเช็คทั้งคนตัว ก็พอจะเดินทางก็ฝนมาพอดีเสียงฟ้าร้องตอนเราเที่ยวนี่แดดร้อนเปรี้ยงเลย โอเคฝนไม่ตกขยาตอนตรวจเราเข้มมากเลยแต่คนข้างๆควักน้ำออกมาดื่มใช้เลย ออกมาจากกระเป๋าใบเล็กงงมาก You see this one, Bodhgaya Regency Hotel. yes Yes. So how much you pay? Tell me. no you offer me
500. No, it's too far for me. So how much you pay? 200?ได้ทุกๆมาคันหนึ่งออโต้งาคันแรกเรียก700ต่อไปทำมาคันนี้บอกจบที่250ได้กลิ่นมาเฟียตั้งแต่ ออกจากสนามบินจริงๆทางก็โหดมากเลยเพื่อนผมพวกผมมากันบ่อยที่นี่แต่เขามากันเป็นหมู่คณะ เลี้ยวซ้าย มีรถรับส่งเขาไม่เคยเจอเหมือนผม ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร ทางก็โหดอยู่ถ้าผู้หญิงมาคนเดียวนี่ต้องแกล้งทำเป็นกึ่งขังอ่ะถ้ามาแบบอ่อนแออย่างนี้เสร็จแล้วมาดูแล้วมาเฟียตั้งแต่หน้าสนามบินมามาถึงโรงแรม6 โมงนะโรงแรมนี้อยู่ใกล้พุทธคยาแต่ดูสภาพอาจจะใกล้เคียงผู้ประสบภัยนะเข้ามาห้องแรกก็พัง ย้ายพาไปห้องพังเขาย้ายมาอีกห้องหนึ่งพัดลมกำลังเปิดแบบนี้เลย ยังไม่มีการปิดทีวีก็ไม่ติดเรียกกันมา3-4 รอบก็ดูสภาพนะแอร์ก็ยังไม่เย็นก็เป็นคืนแรกที่รู้สึกต่างจากโรงแรมที่กัลกัตตาไป
แต่ก็ยังดีนะทีวีเพิ่งติดเมื่อกี้นี้มีทีวีดูก็โอเคให้เขาลอง Wi-Fi ก็พอต่อได้อยู่พอจะออกไปเดินนี่ก็จะทุ่มหนึ่งละเดี๋ยวผมลองเคลียร์ข้าวของเพื่อลงไปเดินหาอะไรทานสักหน่อยมืดแล้วแต่พูดถึงเรื่องปลั๊กเนี่ยตามโรงแรมต่างๆเนี่ยนี่ผมจองโรงแรมเนี่ยเขาบอกว่า4 ดาวนะผมก็นึกว่าสภาพมันไม่ค่อย4 ดาวเท่าไหร่ตามปลั๊กตามโรงแรมนี่เขาเตรียมไว้ละสำหรับคนไทยนะเพราะแถวนี้คนไทยมาพักบ่อยก็เรื่องปลั๊กไม่มีปัญหาแต่เรื่อง Wi-Fi เนี่ยโอ้ถ้าเจอแบบเมื่อคืนน่าดูเลยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมไม่อยากเล่านะเมื่อคืน เมื่อวานที่ไม่ได้ออกไปไหนก็คือว่าอัพ YouTube ตั้งแต่6 โมงเช้านะครับเสร็จตอน5 ทุ่มบอลโลกคู่แรกเตะจบครึ่งแรกผมก็พักเลยเพราะว่าไม่หยุดเลยนะเราออกจากห้องไม่ได้ด้วยเพราะชักปลั๊กอะไรก็ไม่ได้เดี๋ยวแม่บ้านเห็นโน้ตบุ๊กวางอยู่อะไรเงี้ยก็เลยอัพโหลด17 ชั่วโมงรวดอ่ะ6 โมงเช้าถึง5 ทุ่มแล้วก็ถามว่าทำไมไม่ทิ้งกันไปก็อุตส่าห์ถ่ายมาแล้วก็เสียดายถ่ายมาก็ไม่ค่อยพอใจหรอกแต่ว่าก็เสียดายมันเป็นความทรงจำก็เลยเก็บเอาไว้เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวขยับขยายก่อนเดี๋ยวจะออกไปทานอาหารเหมือนที่เพื่อนผมบอกไว้แหละว่าที่นี่คือเมืองแห่งการทิปเราเข้ามาเนี่ยไอ้นู่นไอ้นี่จะเสียเพื่อนผมบอกตั้งแต่แรกแล้วเหมือนอย่างที่เพื่อนผมบอกไปเลยก็ต้องเรียกเขามาซ่อมมาโดนทั้งที่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องดิ้นรนนะเขาควรจะทำให้เราแต่ว่าก็เป็นอย่างเงี้ยว่าถึงก็ต้องให้เขาปรับปรุงนู่นนี่แล้วเราก็ต้องให้สีน้ำใจเข้าไปก็เป็นพนักงานระดับล่างๆนะเขาก็หวังจากเรานี่แหละค่าเงินมันไม่สูงมากหรอกแถวนี้นะเมื่อเช้าออกมาจากโรงแรมในจาการ์ตาเขารีเซพชันเขาก็เรียกแล้วก็พ่อบ้านมายืนว่าเนี่ยคนทำสะอาดให้อยู่แต่ผมก็บอกว่าผมให้ไปตั้งแต่วันแรกก็100 รูปีเขาก็ยิ้มเขาก็พยักหน้าหันมาพยักหน้ากันเดี๋ยวขยับขยายนะอันนี้ล็อบบี้โรงแรมภาพโรงแรมอยู่ใกล้ๆวัดญี่ปุ่นแล้วพรุ่งนี้คงจะได้มาเดี๋ยวเดินดูว่ามีอะไรทานก็แต่ดูไม่น่ามีสุดท้ายก็ต้องไปทานที่โรงแรมอันนี้เขาขายโอท็อปส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระพุทธรูปเริ่มเก็บของกันแล้วดึกๆคงไม่มีคนมาเดินแล้วแถวนี้นี่เพิ่งประมาณทุ่มหนึ่งจะออกมาดูเฉยๆแต่ดูสภาพไม่น่าเดินอันนี้เปลี่ยวอยู่เหมือนกันนะมืดนี่เสาอโศกเขาเก็บร้านกันหมดแล้วสรุปคือวันนี้กลับไปทานที่โรงแรมดีกว่าเพื่อความสบายใจของผู้ปกครองอยู่ดึกเกินดูท่าทางไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่
แล้วกลับมากินที่โรงแรมแต่ตอนนี้รู้สึกอยากกินข้าวกะเพราไข่ดาวมากเลยสงสัยจะต้องกินแกงอินเดียอีกไหมเนี่ย อยากกินข้าวอันนี้คิดถึงกะเพราไข่ดาวหน้าบ้านมาก มีคนเตือนผมว่า อย่ากินน้ำแข็งที่อินเดีย ดูน้ำแข็งแล้วแปลกๆกันแล้วนะมาเป็นก้อน เขาไม่มีน้ำแข็งหลอดเหมือนบ้านเรานะอยากกินข้าวจริงๆนะ สั่งข้าวเขา แล้วก็เขาเรียกแกงกุลาหมาผมก็น่าจะใช่นะ ผมฟังอย่างนั้นนะมีแต่ไก่วันนี้ ไม่มีปลาไม่มีอย่างอื่นทั้งหมดนี่ประมาณ600-700 รูปีมันยังไม่ใช่เช็คบินเราจะลองทานแกงกุลาหมาแกงกะทิข้นๆเลยอร่อยดีนะ แกงเขาใช้ได้ คนไทยอะนะ ไปที่ไหนนานๆก็หิวข้าว อยากกินข้าว ผมกินโรตีมาแค่มื้อ2 มื้อก็เบื่อแล้ว ตอนนี้อยากกินข้าวมาก สั่งข้าวเขา แกงก็รสชาติดีนะ ไม่เผ็ด เพราะเราไม่ทานเผ็ด รสชาติเหมือนคล้ายๆต้มขาไก่บ้านเรานะแต่ของเขาข้นกว่าเยอะเลยข้นด้วยกะทิหรืออะไรสักอย่างที่สุดคือหิวข้าวว่างั้นนะ Tomorrow I cannot see you อันนี้เขาทำเป็นเหมือนเมืองพุทธนะเพราะว่า เพราะว่าผม ดูแล้วที่นี่น่าจะเป็นคนพุทธนะที่ทำงานที่นี่นะไม่น่ามีฮินดู แล้วก็หน้าตาจะออกไปทางเนปาลเพราะรัฐพิหารเนี่ยอยู่ติดกับเนปาลดูลักษณะเหมือนเป็นคนเชื้อสายเนปาลนะเมืองขยานี่ก็เป็นเมืองหลวงแล้วก็เป็นเมืองสำคัญของศาสนาพุทธอันเหนือขึ้นไปก็จะเป็นเมืองปัตตนะซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐพิหารใหญ่กว่านี้เยอะนะรัฐพิหารเป็นเมืองใหญ่มากเมืองขยานี่ธรรมดามากเลย คือดูแล้วถนนหนทางนี่แย่มากอ่ะเหมือนไม่ค่อยได้รับการเหลียวแลเท่าไหร่ใครไม่เคยมาก็ถือว่าผมมาเซอร์เวย์ให้แล้วกันโอเคอันนี้กำลังให้พนักงานช่วยจองตั๋วรถไฟให้อันนี้กำลังจองตั๋วรถไฟให้น้องเขาจองให้นะสัมผัสรถไฟอินเดียแล้วคราวนี้Thank you มีคนมาช่วยล้ม
วันนี้เวลาที่นี่ก็5 ทุ่มแล้วล่ะ เดี๋ยวผม ตอนนี้ทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปลองอัปโหลดวิดีโอสักคลิปหนึ่ง ก็ก่อนมาก็ได้ข่าวเหมือนกันว่า ที่ขยาเนี่ย ไฟดับบ่อยก็จริงนะ เมื่อกี้เจอไปรอบนึง ถ้าเกิดเรากำลังอัปโหลดอยู่นี่คงจบเกมเลย ถ้าคนมาคนเดียวนี่คงจะหลอนน่าดูแหละถ้าสาวๆมาคนเดียวนะ แต่พอดีเราก็พยายามนิ่งๆสักพักเขาก็กลับมาติดเหมือนเดิมนะก็พักอยู่ดับพึบไปเลย มืดสนิทคนที่เคยมาบ่อยๆน่าจะเคยเจอ ก็จะสรุปวันนี้ว่า ก็ยังมีงานมีปัญหาให้การบ้านให้เราทำนะไม่ถึงกับหนักมากหรอกแต่ก็มันไม่หลายอย่างมันก็ไม่ได้เป็นอย่างใจเอาก็พรุ่งนี้ก็ต้องมีการบ้านต้องทำต่อ มาอย่างนี้ก็ ประเด็นที่สำคัญเป็นบทเรียนก็คือว่าอย่าไปเชื่อคำหวานล้อมของใครเด็ดขาดถ้าที่เนี่ยนะผมว่านะไม่มีใครเชื่อถือได้ยาก คนไทยเราส่วนมากใจดีอะไร แต่ผมถ้ามันไม่ชัวร์ผมโนอย่างเดียวเลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่แน่นอน ก็เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวจะลองอัปโหลดคลิป แล้วก็ถ้าสำเร็จก็พรุ่งนี้เช้าเจอกันราตรีสวัสดิ์ครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกว่า ผมรู้แล้วทำไมเขาถึงเปิดพัดลมทิ้งไว้ เพราะว่าแอร์มันเอาไม่อยู่ มันแค่มีไอเย็นๆออกมา ปรับยังไงมันก็ไม่มีอุณหภูมิลงมาจากนี้อีกแล้วเพราะไม่มีพัดลมก็คงร้อนน่าดูมามุดนอน2 คนดีนอนคนเดียวก็พยายามนอนเตียงที่มันอยู่ใกล้แอร์หน่อยก็ยังได้ไอเย็น ก็โอเคอยู่ ไม่ถึงก็ร้อนนิดหน่อยแต่ไม่มาก พอได้ ไม่เหมือนโรงแรมที่เกลกัตตาหนาวมากเลย ปรับแอร์ยังไงก็หนาว